สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์มีกำลังเท่ากับ21นะครับวันนี้เราจะสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิจำนวน21จบนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มีวาสนาได้ทำทั้งหมด4คลิปแล้วนะครับตั้งแต่อังคารพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะครับนั่นรู้สึกครับว่าถ้าเกิดครบทั้ง7วันแล้วนะครับเรามาดูซินะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทางที่ดีขึ้นมากน้อยเพียงไรนะครับแล้วเราก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับแล้ววันนี้เรามาสวด21จบพร้อมกันเลยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรัง
อาหังวันทามิโทรโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิโทรโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิโทรโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิโทรโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิโทรโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิโทรโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังหันทังสิวรียมหาเถรังอาหังวันทามิโทรโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆะปูเชมิ